Whisper Whisper from the universe love you พวกเราเข้าใจคำว่าเคารพยำเกรงได้อย่างถ่องแท้แล้วหรือยังคำว่าเคารพยำเกรงคนทั่วไปมักจะคิดถึงการให้ความเคารพและการปฏิบัติที่แสดงความนอบน้อมต่อผู้อาวุโสหรือผู้ที่อยู่ในระดับสูงกว่าแต่ในความเป็นจริงคำนี้มีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะและหากนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันจะส่งผลให้จิตยกระดับตื่นรู้และชีวิตได้รับการสนับสนุนจากสภาพแวดล้อมคำว่าเคารพยำเกรงสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทคือการเคารพที่ภายนอกและภายในการเคารพที่ภายนอกคือการเคารพต่อสิ่งที่เรามองเห็นเช่นผู้คนหรือกฎหมายประเทศดังคัมภีร์โต้ตอบจริงบทที่81กล่าวว่าคำพูดเชื่อถือได้อาจจะไม่สวยหรูคำสวยหรูไม่แน่ว่าจะเชื่อถือได้แต่เนื่องจากเรายังอยู่ในมิติของโลกโลกีจึงยังจำเป็นต้องใช้คำสวยหรูอยู่เพราะคำสวยหรูเหล่านี้ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความอบอุ่นและยอมรับได้ง่ายดังนั้นถ้อยคำไพเราะและความประพฤติที่ดีเป็นสิ่งล้ำค่าที่สุดเมื่อเทียบกับเงินทองหรือยศถาบรรดาศักดิ์เพราะสำหรับมนุษย์ไม่มีสิ่งใดสำคัญยิ่งไปกว่าการรังสรรค์สภาพแวดล้อมที่สมดุลเพราะหากคนเราเคารพต่อกฎหมายของประเทศชาติจะได้รับการสนับสนุนจากประเทศชาติจึงสามารถดำรงอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมได้อย่างจีรังยั่งยืนและหากเราวางตัวมีกิริยาท่าทางที่ถ่อมตนถึงแม้จะมียศถาบรรดาศักดิ์ยิ่งใหญ่เพียงใดเราจะกลายเป็นผู้ที่คนต้องการไม่ใช่เป็นปรปักษ์นี่คือเคล็ดลับสู่ความสำเร็จนี่คือคุณธรรมแห่งการไม่ยื้อแย่งจึงไม่มีผู้ใดแย่งชิงจากเขาไปได้ดังคัมภีร์โต้ตอบจริงบทที่72ได้กล่าวว่าอย่ากดขี่การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่าบีบคั้นปากท้องของประชาชนขอเพียงไม่กดขี่ข่มเหงประชาชนจะไม่ชิงชังท่านด้วยเหตุที่อริยบุคคลรู้ชัดแจ้งแต่ไม่โอ้อวดรักเกียรติของตนแต่ไม่ถือว่าตนเสียศักดิ์การเคารพยำเกรงแบบที่2ก็คือการเคารพที่ภายในต่อสิ่งที่เรามองไม่เห็นเช่นต่อขอบเขตความรู้ของตนเองเพราะมนุษย์เห็นโลกผ่านแผนที่ในหัวไม่ได้เห็นผ่านความจริงตรงๆซึ่งในทางฟิสิกส์สิ่งที่เราวัดได้ขึ้นอยู่กับเครื่องมือวิธีคิดและกรอบทฤษฎีที่เราใช้เช่นตาเรามองเห็นท้องฟ้ากล้องโทรทัศน์ทำให้เราเห็นได้มากขึ้นกล้องอินฟราเรดก็ช่วยให้เราเห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่ภาพที่เราเห็นจากกล้องอินฟราเรดก็ไม่ใช่สีจริงที่ตาเรามองเห็นแต่เป็นการนำสีต่างๆมาแทนคลื่นอินฟราเรดที่ตามนุษย์มองไม่เห็นอีกทีนึงในควอนตัมฟิสิกส์ได้มีการค้นพบว่าโลกในระดับเล็กมากๆไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนที่เราคิดเมื่อก่อนเราเคยเข้าใจว่าสสารเป็นก้อนแข็งๆและแสงเป็นคลื่นแต่ในโลกควอนตัมแสงและสสารสามารถแสดงตัวได้ทั้ง2แบบขึ้นอยู่กับวิธีที่เราทดลองและวัดมันเช่นการทดลอง2ช่องหรือ Double Slit Experiment ทำให้เห็นว่าแสงและอิเล็กตรอนสามารถแสดงตัวได้ทั้งแบบคลื่นและแบบอนุภาคในการทดลองนี้นักวิทยาศาสตร์จะยิงอนุภาคเล็กๆผ่านช่อง2ช่องไปยังฉากด้านหลังถ้าเราไม่ได้ติดตั้งเครื่องมือเพื่อดูว่าอนุภาคนั้นผ่านช่องซ้ายหรือช่องขวาผลที่ปรากฏบนฉากจะเป็นลายแทรกซ้อนเหมือนคลื่น2คลื่นที่ซ้อนทับกันแปลว่ามันกำลังแสดงพฤติกรรมแบบคลื่นแต่เมื่อเราติดตั้งเครื่องมือเพื่อตรวจว่ามันผ่านช่องไหนกันแน่ลายแทรกซ้อนนั้นกลับหายไปและผลที่เห็นจะเหมือนอนุภาคที่เลือกผ่านช่องใดช่องหนึ่งราวกับว่าวิธีที่เราเข้าไปสังเกตเป็นตัวกำหนดว่าเราจะได้เห็นความจริงด้านไหนสิ่งนี้สะท้อนให้เราเห็นว่าสิ่งที่เรารับรู้อาจเป็นเพียงมุมหนึ่งของความจริงไม่ใช่ความจริงทั้งหมดในโลกควอนตัมการวัดมีบทบาทสำคัญมากเราอาจคิดว่าการสังเกตหรือเฝ้ามองเฉยๆไม่น่าจะส่งผลต่อสิ่งที่ถูกมองแต่ในระดับควอนตัมการวัดมักหมายถึงการที่เครื่องมือเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งที่ถูกวัดเช่นถ้าเราอยากรู้ตำแหน่งของอิเล็กตรอนเราอาจต้องใช้แสงหรือโฟตอนไปกระทบมันแล้วตรวจจับแสงที่สะท้อนกลับมาแต่เพราะอิเล็กตรอนมีขนาดที่เล็กมากการที่โฟตอนไปชนมันก็สามารถรบกวนการเคลื่อนที่ของมันได้ยิ่งเราพยายามวัดตำแหน่งให้แม่นมากขึ้นเราก็ยิ่งเข้าไปรบกวนโมเมนตัมหรือการเคลื่อนที่ของมันมากขึ้นภาพนี้ช่วยให้เราเข้าใจหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กซึ่งบอกว่าในโลกควอนตัมเราไม่สามารถรู้ตำแหน่งและโมเมนตัมของอนุภาคได้อย่างแม่นยำพร้อมกันอย่างสมบูรณ์สิ่งที่ต้องการจะสื่อคือผู้สังเกตไม่ได้แยกขาดจากสิ่งที่ถูกสังเกตเสมอไปและวิธีการวัดก็มีผลต่อผลลัพธ์ที่ปรากฏเช่นถ้าเราเห็นคนหนึ่งกำลังขโมยของแล้วเขารู้ว่ามีคนมองอยู่เขาอาจจะละอายใจแล้วหยุดก็ได้เพราะฉะนั้นการรับรู้ของเราอาจมีผลต่อเหตุการณ์ที่เรากำลังมองอยู่จริงๆหลักความไม่แน่นอนทำให้เราเห็นว่าในโลกควอนตัมธรรมชาติมีข้อจำกัดต่อสิ่งที่เรารู้ได้ไม่ใช่เพียงเพราะเครื่องมือของเรายังดีไม่พอแต่เพราะบางอย่างเป็นข้อจำกัดของธรรมชาติเอง
เราจึงไม่สามารถรู้ทั้งตำแหน่งและโมเมนตัมของอนุภาคได้อย่างแม่นยำสมบูรณ์พร้อมกันและทฤษฎีควอนตัมเมคานิกส์หรือฟิสิกส์ที่ศึกษาโลกของอนุภาคเล็กมากๆบอกเราว่าก่อนการตรวจวัดอนุภาคไม่ได้ถูกอธิบายเหมือนลูกบอลที่มีตำแหน่งแน่นอนอยู่แล้วแต่ถูกอธิบายในรูปแบบของความน่าจะเป็นเหมือนหมอกแห่งความเป็นไปได้บางบริเวณมีโอกาสพบมันมากบางบริเวณมีโอกาสพบมันน้อยและเมื่อเราตรวจวัดความเป็นไปได้เหล่านั้นจึงปรากฏออกมาเป็นผลลัพธ์หนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นอุปมาเหมือนกับการที่เราไม่สามารถบอกได้แน่นอน 100% ว่าอนุภาคจะอยู่ตรงไหนจนกว่าจะมีการตรวจวัดชีวิตก็เหมือนกันก่อนที่เราจะตัดสินเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่เข้ามากระทบชีวิตเรามันอาจจะมีหลากหลายความเป็นไปได้หลายเหตุปัจจัยที่ทำให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นและหลายมุมมองที่เรายังมองไม่เห็นแต่ถ้าเราไม่มีความเคารพยำเกรงไม่มีความถ่อมตนต่อสิ่งที่เรายังไม่รู้แล้วรีบด่วนตัดสินใจเราจะรีบสรุปจากทุกความเป็นไปได้ให้เหลือเพียงคำตัดสินเดียวจากอัตตาเราทันทีและบางครั้งคำตัดสินนั้นอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิดและจากเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีอะไรมากอาจกลายเป็นเรื่องที่สะเทือนใจเราได้เช่นคำพูดของใครบางคนอาจไม่ได้มีเจตนาที่ทำให้เราไม่สบายใจแต่เป็นเพียงคาแรคเตอร์ของเขาแต่ถ้าใจเรารีบตัดสินและมองว่าเขาให้ร้ายหรือตรงใจพูดจากระทบกระทั่งเราจากความสัมพันธ์เดิมที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจค่อยๆกลายเป็นความอึดอัดใจและจากหลักความไม่แน่นอนการที่เราไม่สามารถครอบครองข้อมูลทุกด้านของความจริงได้พร้อมกันทั้งหมดในเวลาเดียวกันก็หมายความว่ายังมีความจริงอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ถึงแม้เราจะคิดว่าเรารู้แล้วแต่สิ่งที่เรารู้อาจเป็นเพียงแค่ด้านหนึ่งของสิ่งนั้นๆเป็นเพียงมุมมองหนึ่งของสิ่งหนึ่งและหากเราไม่มีความเคารพยำเกรงต่อสิ่งที่เรายังไม่รู้เราคิดว่าเรารู้แล้วว่าสิ่งนั้นคืออะไรแล้วปฏิเสธการเรียนรู้เพิ่มต่อสิ่งนั้นการกระทำเช่นนี้กลับกลายเป็นการปิดกั้นตนเองดั่งน้ำเต็มแก้วทำให้ไม่สามารถพัฒนาตนให้เติบโตและยกระดับจิตให้สูงขึ้นได้การเคารพยำเกรงจึงเปรียบเสมือนเราเปลี่ยนภาชนะจากแก้วเป็นร่องน้ำคือการที่เราเริ่มเปิดรับข้อมูลจากภายนอกเข้ามาเหมือนสายน้ำที่ย่อมไหลไปตามภูมิประเทศต่างๆไปเรียนรู้และปรับตัวตลอดเวลาดังคัมภีร์เต้าเต๋อจริงบทที่71รู้จักภาวะจิตตนได้กล่าวว่ารู้ว่าตนไม่รู้คือยอดคนไม่รู้แต่คิดว่าตนรู้คือข้อบกพร่องอริยบุคคลไร้ข้อบกพร่องเพราะแก้ไขข้อบกพร่องมีเพียงแก้ไขข้อบกพร่องเท่านั้นจึงไร้ข้อบกพร่องคำว่ารู้ว่าตนไม่รู้ไม่ได้แปลว่าไม่รู้อะไรเลยแต่หมายถึงแม้รู้เรื่องชัดเจนแต่ก็ยังอ่อนน้อมถ่อมตนวิชาความรู้ยิ่งหนาแน่นยิ่งถ่อมตนมากขึ้นผู้รู้อย่างถ่องแท้แต่กลับทำตัวเที่ยงตรงที่สุดดูเหมือนคดงอชาญฉลาดที่สุดดูเหมือนโง่เขลาคารมคมคายที่สุดดูเหมือนซื่อๆรู้ว่าตนไม่รู้คือยอดคนคือมโนธรรมอันสูงส่งและเป็นมโนธรรมที่เคารพฟ้าและรักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเมื่อรู้แจ้งอย่างถ่องแท้กับคำว่ารู้ว่าตนไม่รู้นี้แล้วแสงแห่งมโนธรรมจะสาดส่องชีวิตให้สว่างไสวช่วช่วงชัชวาลอริยบุคคลไร้ข้อบกพร่องเพราะเขารู้ว่าความรู้ของตนมีขีดจำกัดจึงอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมออริยบุคคลถึงแม้ฉลาดแต่ทำตัวโง่เขลาและหิวโหยกับการหาความรู้เสมอหลักการแรกของชีวิตที่ผาสุกคือถึงรู้จริงแต่ก็ยังอ่อนน้อมถ่อมตนและสุขุมรอบคอบอยู่เสมอถ้าไม่รู้จริงต้องมีจิตที่เคารพยำเกรงต่อสิ่งที่ไม่รู้มีเพียงแก้ไขข้อบกพร่องเท่านั้นคือกระบวนการของการรู้จักตนเองและชนะตนเองการที่อริยบุคคลไร้ข้อบกพร่องเพราะเขาแก้ไขข้อบกพร่องด้วยตนเองอยู่เสมอการแก้ไขข้อบกพร่องของตนในทุกวันจะทำให้เราตื่นรู้ในทุกวันตื่นรู้ก็คือการชำระล้างโปรแกรมเชิงลบให้หลุดไปจิตจึงสงบอิสระและเบิกบานแต่ละคนล้วนเป็นกระจกเงาสะท้อนพฤติกรรมตนเองเอาข้อดีของคนอื่นมาเป็นตัวอย่างเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องของตนเองเอาข้อด้อยของผู้อื่นมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจตนเองการพร่ำบ่นการโต้ปดมดเท็จและความผิดพลาดที่ซ้ำรอยเดิมล้วนเป็นขวากหนามสกัดกั้นชีวิตที่กำลังเติบโตจนกระทั่งทำให้ชะตาชีวิตเหินห่างจากความผาสุกสำรวจตนเองจากภายนอกสู่ภายในใช้สายตาผู้อื่นมองตนเองเราจะรู้จักตัวตนอย่างแท้จริงได้จากมุมมองของผู้อื่นเท่านั้นเพราะถือทิฏฐิเป็นใหญ่จึงยืนกรานว่าไม่ผิดกลับอับอายขายหน้าเป็นที่สุดมีเพียงผู้ที่ลดทิฏฐิลงจึงเป็นผู้สำเร็จที่ยิ่งใหญ่ข้อบกพร่องอันใหญ่หลวงของชีวิตหนีไม่พ้นพฤติกรรมบิดเบือนของการยื้อแย่งว่าตนรู้ตนถูกต้องและหยิ่งพยองจัดการยึดมั่นถือมั่นทิ้งเสียเถิดปล่อยให้ชีวิตหวนสู่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องจึงรุ่งเรืองบางครั้งคนเราต้องวางศักดิ์ศรีของตนลงและยอมรับความผิดพลาดนี่ไม่ได้แปลว่าเราเสียศักดิ์ศรีแต่กลับเป็นการเติบโตต่างหากการอ่อนน้อมถ่อมตนและการเคารพยำเกรงสามารถเกื้อกูลธุรกิจการงานของคนคนหนึ่งให้เจริญพัฒนาดังนั้นการอ่อนน้อมถ่อมตนและการเคารพยำเกรงจึงเป็นหมอเทวดาที่ล้ำเลิศที่สุด
ทุกการเคลื่อนไหวของแต่ละคนจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศชาติหากแยกตัวออกจากระบบความปลอดภัยของประเทศและกระทำเหิมเกริมจะเกิดปัญหาขึ้นอย่างแน่นอนแม้แต่การหมุนเวียนของโลกใบนี้ล้วนต้องอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของระบบสุริยะจักรวาลดังนั้นคนเราจำเป็นต้องเคารพและได้รับการสนับสนุนจากประเทศชาติจึงสามารถดำรงอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมได้ชะตาชีวิตดุจสายน้ำหากความโศกเศร้าปวดแค้นอิจฉาริษยาและเลวร้ายทำให้ชีวิตอุดตันแต่เมื่อสายน้ำแห่งพลังรักไหลผ่านกระบวนการเยียวยาจะเกิดขึ้นความคิดที่คิดว่าตนถูกต้องเสมอจะสลายหายไปความคิดที่เปี่ยมด้วยความรักย่อมนำชีวิตสู่ความราบรื่นเสมอเคล็ดลับสู่ความสำเร็จคือเป็นคนที่ผู้คนต้องการไม่ใช่เป็นปรปักษ์นี่คือคุณธรรมแห่งการไม่ยื้อแย่งจึงไม่มีผู้ใดแย่งชิงจากเขาไปได้การรู้จักตนเองอย่างถ่องแท้คือจุดเริ่มต้นของการรู้จักทุกสิ่งจงหยุดนิ่งเผชิญหน้าและทำความเข้าใจกับตนเองเถิดความคิดที่ปิดกั้นตนเองคือจุดเริ่มต้นการเติบโตของความหายนะการเปลี่ยนแปลงผู้อื่นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ดีเคารพยำเกรงในความเป็นเอกลักษณ์ของผู้อื่นให้ตนเองเจริญพัฒนาจึงมีพลังความกลมเกลียวสมานฉันท์คือวิธีเดียวที่แก้ไขสารพัดปัญหาท้ายที่สุดชีวิตย่อมมีเสียงสะท้อนอยู่เสมอคำพูด10ประโยคที่มีอานุภาพมากที่สุดคือ 1. ขอโทษฉันผิดไปแล้วโปรดให้อภัย 2. ขอโทษฉันขอให้คุณช่วยเหลือได้โปรดช่วยฉัน 3. ขอโทษฉันไม่เข้าใจสิ่งนี้แต่ฉันต้องการเรียนรู้มัน 4. เพื่อให้ชีวิตเติบใหญ่ฉันจึงต้องเปลี่ยนแปลงตนเองดีโต้เติบจริงบทที่ 33รู้จักผู้อื่นเป็นผู้มีปัญญารู้จักตนเองเป็นผู้ล้ำเลิศเอาชนะผู้อื่นเป็นผู้มีกำลังชนะตนเป็นผู้เข้มแข็งรู้จักพอจึงมั่งมีปณิธานจึงรุดหน้าไม่สูญเสียรากฐานเป็นผู้ยั่งยืนตัวตายความดีอยู่เป็นผู้ยั่งยืนแท้จริงการชนะตนเองคือการมุ่งสู่ภายในจิตเข้าใจและเอาชนะตนเองก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองทำให้ชีวิตบรรลุไปถึงมิติที่สูงขึ้นผู้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตจักต้องมีปณิธานจึงรุดหน้าหากไม่หยุดยั้งในการแก้ไขจุดอ่อนของตนเพื่อบรรลุปณิธานที่ตั้งไว้จะเกิดพลังที่สามารถคิดและทำสิ่งต่างๆออกมาได้อย่างเต็มที่จิตใจที่กว้างใหญ่ให้อภัยทั่วล่าอ่อนน้อมถ่อมตนยอมวางตนอยู่ที่ต่ำคือคุณสมบัติของฟ้าดินจึงเป็นผู้นำปวงชนขอเพียงปฏิบัติตามกฎฟ้าดินจะมีความผาสุกเป็นอิสระและเป็นผู้ที่ยั่งยืนแท้จริง Whisperer